สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เรานักเขียนนามปากกาฮานาฮิเมะเองค่ะ ใครที่ได้รับฟังบทนำแล้วเป็นยังไงบ้างคะ พอจะชอบกันไหม ส่วนใครที่อยากติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดรับฟังตอนใหม่ๆ งั้นเรามาเริ่มกันด้วยตอนที่ 1 เลยดีกว่าค่ะ หลังจากเหตุการณ์ที่ไออุ่นตกไปอยู่ในอ้อมแขนของตินภพ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อ เชิญรับชม รับฟังได้เลยค่ะ ตอนที่ 1 เสียงที่ตอบกลับมาครั้งแรก เมื่อคนตัวเล็กยืนทรงตัวจนมั่นคงได้แล้ว จึงคิดเงยหน้ากล่าวคำขอบคุณแก่คนที่ยืนเป็นเสาให้เขาพิง ไออุ่นค่อยๆช้อนสายตามองสบกับดวงตาสีเทานิ่งสนิท เราสองคนสบตากันต่างคนต่างไม่พูดอะไรทำเพียงจ้องหน้าของอีกฝ่าย ผมคิดมาตลอดว่าตนเองมีภูมิต้านทานต่อคนหน้าตาดี มีออร่าจับเสมอมา คนรอบตัวเขาไม่ว่าจะเพื่อน รุ่นพี่ รุ่นน้อง หรือคนที่ผ่านไปผ่านมา แต่ไม่เคยมีคนไหนที่ทำให้ผมรู้สึกว่าหล่อจนเขาต้องหยุดสายตามาก่อน ขอบคุณครับ และขอโทษด้วยที่ผมล้มมาทับคุณ เมื่อตั้งสติได้ คนตัวเล็กจึงรีบละล่ำละลักบอกขอบคุณออกไปด้วยความจริงใจ ไออุ่นได้แต่ยืนทำหน้างงใส่คนตัวสูง ที่ไม่ได้ตอบเขากลับมาทำเพียงแกะมือเขาออกจากแขนตัวเอง แล้วดันเขาออกห่างจากตัว คนตัวเล็กทำหน้าเสียเล็กน้อย คิดในแง่ดี คนตรงหน้าคงไม่ชอบให้คนอื่นมาโดนตัว แต่หากคิดในแง่ร้ายสุดๆ ไออุ่นคิดว่าคนผมเทาคงเหม็นกลิ่นหัวเขาเป็นแน่ บอกตามตรงเมื่อเช้าผมนอนตื่นสายและรีบมาก เพราะกว่าจะตื่นก็สายมากแล้ว จึงมัวแต่อาบน้ำจนลืมสระผม แต่เขาคิดปลอบใจตนเองว่าไม่ได้สระผมวันเดียว กลิ่นคงไม่แรงมากหรอกมั้ง ถึงตอนนี้คนตัวเล็กได้แต่ภาวนาขอให้เป็นดั่งที่ตนคิด หากเป็นจริงเขาคงอายมาก เพราะในตอนที่ล้มลงไปเกาะแขนคนตรงหน้า หัวเขาดันไปทิ่มปากอีกฝ่ายเข้าเต็มๆเลยนะสิ ไออุ่นคิดหนัก จนเผยท่าทางอึดอัดออกมา ด้วยกลัวความคิดในหัวของตนจะเป็นจริง โดยที่เขาได้ลืมผู้คนรอบข้างที่ยังคงชุลมุนกันอยู่ ใครจะตีกันเขาไม่ได้สนใจแล้วตอนนี้ คนตัวเล็กสนใจแค่ว่าคนตรงหน้าที่ตนอยากตีสนิทด้วยจะคิดว่าเขาเป็นคนสกปรกมากกว่า ทุกคนหยุด วางอาวุธลงเดี๋ยวนี้ นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ หากใครไม่ทำตาม เจ้าหน้าที่จำเป็นจะต้องใช้อาวุธในการจับกุม หลังสิ้นเสียงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาระงับเหตุการณ์ตามการแจ้งของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแล้ว ทุกคนในบริเวณล้วนหยุดชะงัก จากการปะทะและวางอาวุธลง เพราะรู้ดีว่าหากพวกตนขัดขืนจะต้องเจ็บตัวเป็นแน่ ไออุ่นยืนอยู่กับที่ มองนักศึกษาถูกจับกุมใส่กุญแจมือเดินผ่านหน้าเขาไปทีละคนสองคน เขาคิดจะรอให้คนน้อยลงกว่านี้ก่อนสักหน่อย จึงค่อยเดินแยกตัวออกไป แต่เจ้าหน้าที่คนหนึ่งกลับหันมามอง และเดินตรงมาทางเขา พร้อมกวาดสายตาสำรวจไปด้วย คุณได้อยู่ในกลุ่มทะเลาะวิวาทเมื่อสักครู่นี้ด้วยหรือเปล่าครับ เมื่อเดินมาถึงเป้าหมาย เจ้าหน้าที่จึงเอ่ยถามตรงประเด็นทันที อ๋อ เปล่าครับ ผมเป็นแค่คนเห็นเหตุการณ์ ไม่ได้รู้จักใครจากทั้งสองกลุ่มเลยครับ
ถ้างั้นขอเชิญคุณไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยครับ ก็ได้ครับ ผมลูบอกปลอบใจตนเอง ระงับความตื่นเต้น เรียกสติให้กลับมาเหมือนเดิม รู้ทั้งรู้ว่าตนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เขาก็อดใจหายไม่ได้ เกิดมาจนอายุจะเข้า 20 ปี นี่คือครั้งแรกที่ไออุ่นได้มาเหยียบที่นี่ เมื่อก้าวเข้าไปถึงข้างในแล้ว เจ้าหน้าที่คนเดิมได้บอกให้เขาไปหาที่นั่งรอก่อน ซึ่งตนก็เห็นด้วย เพราะมีคนจำนวนล้นโรงพักขนาดนี้ อาจจะใช้เวลานานไปอีกหลายชั่วโมง ไออุ่นมองซ้ายมองขวาหาที่นั่งว่างพอที่เขาจะแทรกเข้าไปนั่งได้ กวาดสายตาไปจนทั่วบริเวณ กระทั่งพบว่า มีเก้าอี้ว่างอยู่ตัวหนึ่งทางด้านขวาของเขา คนตัวเล็กไม่รอช้า รีบใช้ขาน้อยๆวิ่งดุกดิกดุกดิกไปจับจองที่นั่งก่อนที่จะมีคนมาแย่ง สำเร็จที่นั่งตรงนี้เป็นของท่านไออุ่นแต่เพียงผู้เดียว เขาคิดด้วยความภาคภูมิใจ หลังนั่งพักให้พอหายเหนื่อย ผมเอื้อมมือเข้าไปในกระเป๋าผ้าคู่ใจ คว้าโทรศัพท์เครื่องสวยออกมากดเบอร์โทรหาคุณแม่ ที่ตอนนี้คงจะเป็นห่วงเขาแย่แล้ว ครับลูก คนดีของแม่ ทำไมวันนี้โทรมาช้านักล่ะ น้ำเสียงจากปลายสายถามด้วยความเป็นห่วงปนแปลกใจ ก็แน่ล่ะ ถ้าเป็นปกติเขาคงถึงบ้านไปตั้งแต่6 โมงแล้ว คืออุ่นเกิดอุบัติเหตุขึ้นนิดหน่อยครับแม่ ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพักรอให้ปากคำกับตำรวจ น้องอุ่นไปทำอะไรมาลูก แล้วหนูเจ็บตัวหรือเปล่า อุ่นไม่เป็นอะไรเลยครับ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ หนูเป็นแค่คนเห็นเหตุการณ์ เสร็จเรื่องแล้วหนูจะรีบกลับครับ เขารีบพูดอย่างกระตือรือร้นเพื่อให้ผู้เป็นแม่สบายใจข้อยังชั่วที่ไม่เป็นอะไรนะลูก แล้วน้องอุ่นจะกลับยังไงครับ แม่อยากไปรับ แต่ยังติดธุระอยู่นี่สิ หนูว่าจะให้เพื่อนมารับครับ คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ถ้าถึงบ้านเมื่อไหร่หนูจะรีบโทรบอกเลย แล้วก็ที่สำคัญ คุณแม่อย่าบอกคุณพ่อนะครับ ตั้งแต่จำความได้ตอนที่ยังเด็ก ผมเคยคิดเสมอว่าคุณพ่อของผมก็เหมือนคนอื่นที่แสดงความรักกับลูกอย่างทั่วไป โตขึ้นมาผมถึงได้รู้ความจริง ว่าคุณพ่อนั้นออกจะดูเป็นห่วงมากกว่าปกติของคนอื่น ทั้งห้ามเล่นกับเพื่อนผู้ชาย เวลาจะไปไหนมาไหนต้องคอยบอก ห้ามพูดคำหยาบคาย และข้อสุดท้าย คือเขาห้ามมีแฟน ลองคิดดูสิ ถ้าพ่อเขารู้ว่าลูกตัวเองอยู่โรงพัก จะต้องรีบหนีงานมาหาผมเป็นแน่ ได้ครับ แม่ไม่บอกพ่อหรอกลูก ไม่ต้องห่วง แม่ต้องไปทำธุระต่อแล้ว งั้นแค่นี้นะครับ ครับแม่ ถึงแล้วหนูจะโทรหานะ วางสายจากคุณแม่เสร็จคิวต่อไปคือส่งข้อความลงไปในแชทกลุ่มเพื่อนสนิทของเขาเอง แชทกลุ่มสัตว์โลกน่ารัก ไออุ่นส่งข้อความเข้าไปก่อนเป็นคนแรก ทุกคนมีใครว่างบ้างมารับเราหน่อยได้ไหม เป็นจีนที่เข้ามาอ่านก่อน ผมว่างครับ ไออุ่นมีอะไรหรือเปล่า ตอนนี้ต้องถึงบ้านแล้วนี่ครับ ตามมาด้วยมู่ยายลูกเจี๊ยบ ทำไมยังไม่ถึงบ้าน แอบไปทะเลถลายที่ไหน สารภาพมาเลยนะ และกรีนมาเป็นคนสุดท้าย มู่แกก็อย่าเพิ่งบ่น รอไออุ่นมาตอบก่อน ไออุ่นที่เริ่มเห็นว่าเพื่อนเริ่มจะทะเลาะกันแล้ว จึงรีบตอบข้อความทันที ใจเย็นๆกันก่อนนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่สถานีตำรวจ มาหาเราหน่อยได้ไหม พอดีเกิดเรื่องขึ้นนิดหน่อยน่ะ มู่ที่ได้รู้ดังนั้นจึงรีบถามออกไปด้วยความเป็นห่วง แล้วแกเป็นอะไรมากหรือเปล่า เราไม่ได้เป็นอะไร แต่ทุกคนรีบๆมานะ ตอนนี้คนเยอะมากเลย จีนเป็นคนอาสาไปรับ เดี๋ยวผมไปรับเองครับ ทุกคนไม่ต้องออกมา รอฟังอยู่ที่หอนั่นแหละ ไออุ่นส่งโลเคชั่นมาให้ผมด้วยนะครับ ผมจะรีบไป ไออุ่นตอบกลับ ได้เดี๋ยวเราส่งให้ครับ หลังกดส่งแชร์โลเคชั่นเสร็จ ผมกดออกจากช่องแชท
และเก็บโทรศัพท์ใส่ในกระเป๋าดังเดิมคงตั้งนั่งรอไปอีกสักพักใหญ่กว่าจะโดนเรียกตัวเพราะจำนวนคนไม่มีทีท่าว่าจะลดน้อยลงสักนิดเลยผู้คนที่นั่งอยู่รอบข้างผมล้วนเป็นผู้ปกครองของนักศึกษาที่ถูกจับกุมบางคนเศร้าโศกเสียใจด้วยไม่คิดว่าลูกตนจะเป็นคนเช่นนี้บางคนก่นด่าลูกกลางโรงพักให้ได้ยินกันทั่วหน้าและบางคนใส่ชุดสูทสีดำสนิทยืนทำความเคารพประหนึ่งมารับคุณหนูของบ้านเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะผมคงไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมคุณหนูที่เขาบอกว่ามีคนยืนทำความเคารพอยู่คือคนที่ผมล้มทับคนนั้นเกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเจอฉากแบบนี้นึกว่าจะมีแต่ในละครซะอีกระหว่างที่กำลังคิดอะไรไปเรื่อยๆเขาก็รู้สึกปวดหลังขึ้นมามันเป็นอาการปวดหน่วงๆที่ปวดทีนึงหายทีนึงสลับกันไปผมรับรู้ได้ทันทีว่าสัญญาณผู้พันธะถูกเชื่อมต่อเข้าด้วยกันแล้วเมื่อเริ่มได้ยินเสียงถอนหายใจของอีกฝ่ายอยู่ในหัวฮ่าคิดแล้วก็เหนื่อยใจตั้งแต่ที่ผมเริ่มรู้ว่าตนเองมีคู่พันธะก็พยายามชวนคุยอยู่ตลอดแต่อีกฝ่ายไม่ได้ตอบอะไรกลับมาปล่อยให้ผมพูดอยู่คนเดียวตลอดตอนแรกไออุ่นคิดว่าดีเสียอีกไม่แน่ว่าอีกคนคงไม่อยากมีคู่พันธะหรือไม่ก็มีแฟนไปแล้วตัวผมนั้นไม่ได้ซีเรียสอะไรกลับดีใจมากด้วยเพราะตั้งแต่ตอนที่คุณพ่อรู้ว่ามีคู่พันธะท่านดูจะเป็นห่วงผมหนักเข้าไปอีกจำได้เลยช่วงนั้นคุณพ่อไม่ยอมให้ไปไหนมาไหนคนเดียวเลิกเรียนเสร็จก็ต้องรีบกลับบ้านจะทำอะไรก็ต้องอยู่ในสายตาของท่านตลอดตอนนี้ดีกว่าเดิมขึ้นมาหน่อยเพราะผมไปอ้อนคุณพ่อเอาไว้แลกกับที่จะยอมตามใจเมื่อเจอหน้ากันผมก็อยากทำเป็นไม่สนใจคนอีกฝั่งเหมือนกันแต่คงทำไม่ได้เพราะตั้งแต่ช่วง4 เดือนที่ผ่านมาเขาคนนั้นขยันเจ็บตัวไม่พักเลยบนตัวผมมีรอยช้ำทุกอาทิตย์จะนอนก็ไม่เป็นสุขบางทีกำลังนอนอยู่จำต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นก็มีไม่ต้องมาถอนหายใจใส่เลยนะคิดว่าอยากคุยด้วยมากหรือไงไปทำอะไรมาอีกคราวนี้เป็นแผลที่หลังแล้วเราจะทำแผลยังไงเล่ารู้ไหมใน1 เดือนเราหมดค่ายาไปตั้งเท่าไหร่เราแค่ขอให้คุณไม่เจ็บตัวแค่นี้มันยากมากเลยเหรอเฮ้ยหลังบ่นเสร็จไออุ่นอมลมจนแก้มป่องด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวผมรู้ตัวอยู่แล้วล่ะว่าอีกคนคงจะเงียบเหมือนดังเคยจึงได้แต่โมโหอยู่คนเดียวเพราะทำอะไรไม่ได้ยิ่งคิดยิ่งหงุดหงิดทุกอย่างดูจะขวางหูขวางตาเขาไปซะหมดผมกวาดสายตามองไปทั่วจนไปหยุดชะงักเข้ากับคนตัวสูงผมสีเทาที่คล้ายว่ากำลังมองตรงมาทางเขาอยู่ก่อนแล้วไออุ่นทำหน้างงกระพริบตาปิดๆก่อนจะยกนิ้วชี้เข้าหาตนเองเป็นเชิงถามว่าคุณมองผมเหรอและเหมือนคงตรงหน้าจะเข้าใจตรงกันจึงพยักหน้าส่งตอบกลับมาชั่วครู่ต่อมาชายชุดสูทสีดำที่เคยยืนอยู่ข้างๆอีกคนเดินตรงมาทางคนตัวเล็กที่กำลังนั่งทำหน้างงอยู่สวัสดีครับไม่ทราบว่าคุณใช่คนที่ผ่านมาเห็นเหตุการณ์แล้วโดนลูกหลงหรือเปล่าครับใช่ครับคือมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับเจ้านายของผมเขาอยากชดใช้ค่าเสียหายให้คุณครับอยากได้เท่าไหร่เชิญเรียกมาได้เลยโอ๊ยผมไม่เอาหรอกครับไม่เป็นไรเรื่องแค่นี้เองแต่ผมเห็นว่าคุณดูเหมือนจะได้รับบาดเจ็บที่หลังนะครับเอ่อคุณรู้ได้ยังไงเหรอครับผมยังไม่ได้บอกใครเลยนะเจ้านายผมสังเกตเห็นเองครับท่านอยากให้นามบัตรไว้กับคุณถ้าคุณไปโรงพยาบาลนี้เพียงแค่ยื่นนามบัตรคุณจะได้รับการรักษาฟรีเชิญเก็บไว้ด้วยครับไออุ่นยื่นมือไปรับนามบัตรสีดำด้วยความเกรงใจเมื่อพลิกบัตรดูจึงเห็นชื่อบนนามบัตรว่าติณภพเพรเซียสชื่อแปลกดีเสร็จธุระแล้วผมขอตัวก่อนเชิญครับฝากขอบคุณถึงคุณติณภพแทนผมด้วยนะครับว่าผมซาบซึ้งใจจริง
หลังอีกคนเดินจากไปไม่นานเขาก็อดไม่ได้ที่จะชมในความมีน้ำใจของคุณตินภพเรานี่โชคดีจังคนอะไรหน้าตาก็ดีแถมยังมีน้ำใจงามอีกนี่ขนาดไม่ได้รู้จักกันเลยนะไม่เหมือนคนบางคนหรอกนอกจากจะไม่เคยสนใจคนอื่นแล้วยังสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขาอีกที่พูดเนี่ยรู้ตัวบ้างหรือเปล่าฮะ เอ๊ะนั่นเสียงคุณเหรอไออุ่นละล่ำละลักถามเสียงสั่นเขาได้ยินเสียงทุ้มต่ำตอบกลับมาแม้จะเป็นเพียงเสียงที่ดูเหมือนจะหลุดขำออกมาซะมากกว่าแต่คนตัวเล็กมั่นใจว่าต้องใช่เสียงของคู่พันธะของเขาแน่นอนขำอะไรของคุณอะแต่ก็ดีในเมื่อคุณมีตัวตนก็จงรู้เอาไว้ซะว่าต่อไปนี้ผมจะไม่ยอมอยู่เฉยๆอีกต่อไปแล้วระวังตัวไว้ให้ดีๆเถอะถ้าผมเจอตัวคุณนะคุณโดนผมเอาคืนแน่จำไว้ผมนั่งพูดคนเดียวจนรู้สึกถึงแรงสะกิดมาจากด้านหลังจึงเอี้ยวตัวหันไปมองจึงเห็นว่าเป็นจีนเพื่อนสนิทของผมกำลังเดินทางมาถึงแล้วไออุ่นเป็นอะไรหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นเราไม่ได้เป็นอะไรไม่ต้องห่วงนะรอแค่ให้ปากคำเสร็จก็กลับบ้านได้แล้วล่ะระหว่างตอบเพื่อนผมแอบหันหลังส่งสายตามองหาคนตัวสูงที่นั่งอยู่ฝั่งตรงกันข้ามแต่ที่นั่งของคนตัวสูงกลับเหลือเพียงแต่ความว่างเปล่าเขาคงจะกลับไปแล้วว่าแต่กลับไปตอนไหนกันนะทำไมผมไม่สังเกตเห็นเลยงั้นรีบไปให้ปากคำกันเถอะครับผมเห็นคนเริ่มน้อยลงแล้วได้สิไปกันเมื่อเข้าไปในห้องสอบปากคำไออุ่นเดินไปนั่งเก้าอี้ที่มีอยู่เพียงตัวเดียวในห้องคุณตำรวจได้ถามคำถามมาเพียงไม่กี่คำอย่างไปทำอะไรเวลานั้นเห็นเหตุการณ์อะไรบ้างและสุดท้ายคือให้ระมัดระวังตัวเองหลังจากนี้เพราะมีคนก่อเหตุหลายคนอาจมีคนบางคนไม่พอใจที่เขามาเป็นพยานในครั้งนี้ได้ผมตอบรับกลับไปแล้วเดินออกมาบอกเพื่อนตนว่าการสอบปากคำเป็นอันเสร็จสิ้นขอบคุณมากนะจีนฝากบอกกรีนด้วยว่าไม่ต้องเป็นห่วงเราสบายมากรีบกลับเถอะนี่ก็ดึกมากแล้วเขาลาเพื่อนตัวสูงที่ใจดีขับรถมาส่งพร้อมฝากบอกเพื่อนอีกคนว่าไม่ต้องเป็นกังวลครับไออุ่นรีบเข้าบ้านเถอะข้างนอกยุงมันเยอะคืนนี้รีบนอนด้วยนะครับเรื่องมู่กับกรีนไว้ผมจะบอกให้เองงั้นเราเข้าบ้านก่อนนะขับรถกลับดีๆล่ะไออุ่นเปิดประตูเข้าบ้านมาแล้วเดินตรงไปยังห้องรับแขกเขาค่อยๆซุดตัวลงบนโซฟาสีชมพูตัวโปรดพลางบิดขี้เกียจด้วยความเมื่อยล้าจากเรื่องที่ประสบพบเจอมาทั้งวันและไม่ลืมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาส่งข้อความไปบอกคุณแม่สุดสวยว่าตนถึงบ้านแล้วปลอดภัยหายห่วงรอสักพักข้อความก็ตอบกลับมาว่าคืนนี้คุณแม่จะกลับดึกให้เขาปิดบ้านนอนก่อนได้เลยรู้ดังนั้นผมจึงเดินออกไปล็อกประตูหน้าบ้านเสร็จเรียบร้อยจึงเดินขึ้นไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าบนห้องนอนแล้วเดินกลับลงมาเพื่อทำเมนูอาหารง่ายๆสำหรับทานคนเดียวเมนูที่ผมเลือกทำคือแกงจืดไข่น้ำใส่หมูสับสิ่งแรกที่ต้องเตรียมคือวัตถุดิบเขาหยิบน้ำปลาซีอิ๊วขาวพริกไทยป่นเกลือป่นกระเทียมและน้ำมันพืชออกมาจากตู้เก็บของแล้วเดินไปหยิบผักกาดขาวต้นหอมผักชีไข่ไก่และหมูสับจากตู้เย็นหลังเตรียมวัตถุดิบเสร็จเขาก็นำผักไปล้างทำความสะอาดพร้อมหั่นผักและหมักหมูทิ้งไว้แล้วเดินไปกดอุ่นข้าวที่เหลืออยู่ในหม้อผมทอดไข่ลงไปในกระทะหลังปรุงรสตามความชอบพอไข่เริ่มสุกจึงตักขึ้นมาพักให้หายร้อนและหั่นเป็นชิ้นพักไว้จากนั้นใช้น้ำเปล่าเติมลงไปในกระทะใบเดิมใส่วัตถุดิบที่เตรียมมาคนรอจนน้ำเดือดจากนั้นนำหมูสับที่หมักทิ้งไว้มาปั้นเป็นก้อนพอดีคำค่อยๆใส่ไปทีละชิ้นเมื่อหมูเริ่มสุกให้ใส่ผักกาดขาวและไข่ที่ตัดเป็นชิ้นไว้ลงไปในกระทะ
เขาชิมรสและปรุงตามความชอบจนถูกใจดีแล้ว จึงปิดเตาและตักแกงจืดใส่ในชามที่เตรียมไว้ และเดินไปตักข้าวที่สุกอยู่พอดี หลังทานข้าวเสร็จจึงเดินขึ้นห้องมาเตรียมตัวเข้านอน โดยไม่ลืมกินยาแก้ปวดดักไว้เผื่อเป็นไข้ บาดแผลที่หลังผมทายาไม่ถึง จึงทายาได้เพียงนิดหน่อย ไม่พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ผมคงต้องไปโรงพยาบาลเพื่อให้คุณหมอดูอาการให้อีกทีหนึ่ง ไออุ่นคิดแล้วก็เศร้า มันใช่เรื่องที่เราต้องมาเจ็บตัวบ่อยๆด้วยไหมเนี่ย ตอนที่1ก็ได้จบลงไปแล้วค่ะ นี่ขนาดเพิ่งเจอกันได้ไม่กี่ตอน นายเอกของเราก็เจ็บตัวซะแล้ว แบบนี้มันน่ายกไออุ่นให้ดีไหมเนี่ยสำหรับใครที่ยังงงๆกับชื่อตัวละครอยู่ เราจะแนะนำให้เองค่ะ นายเอกของเรามีชื่อว่าไออุ่นค่ะ พระเอกชื่อติน หรือชื่อจริงตินภพเพรเซียส ไออุ่นมีเพื่อนสนิทอยู่ด้วยกันทั้งหมด3 คน ได้แก่ มู่กรีน และจีนค่ะ มู่เป็นเพื่อนตัวเล็กไซส์พกพา ตัวพอๆกันกับไออุ่น ส่วนกรีนกับจีน2 คนนี้เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ถึงนิสัยจะแตกต่างกันสุดขั้ว แต่เรื่องความสูงนี่ถือว่าสูสีกันเลยทีเดียว ก็เล่นสูงยาวเข่าดีกันซะขนาดนี้ สำหรับใครที่ชอบไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ เราจะทิ้งลิงก์นิยายตัวเต็มไว้ที่ใต้คลิปเช่นเคย ไปกดอ่านกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ บ๊ายบาย ต้องไปหาน้ำมะนาวมาจิบแล้วไหมล่ะแม่